ช่วยน้องๆด้วยนะรักทุกคนเลย90มันจะมีลูกอ้อนแถวนี้อยู่อ่ะอันนี้เวอร์ชันของเราเองเตรียมตัววันที่ฉันพบกับเธอก็รู้ว่าเธอสำคัญรู้สึกดีและผูกพันเหมือนคนเคยกันมามีเสียงดังข้างในหัวใจเพียงว่าฉันรักเธอฉันรักเธอดูชื่นมื่นกันไปคงเป็นเพราะฟ้าลิขิตเอาไว้ทำไมต้องมารักเธอในวันที่เธอมีใครแค่เธอยังไงต้องเก็บเอาไว้มันคงไม่มีโอกาสได้ไล่ใจไปกว่านี้เขาบังที่เราเจอกันช้าไปยังจะรักเธอไม่ในใจแต่มันใช่น่าเสียดายที่มันไม่ใช่เวลาของเราพร้อมมากประมาณนี้แหละสวยๆทำไมต้องมาในวันที่เธอมีใครแค่เธอไงต้องเก็บเอาไว้มันคงไม่มีโอกาสได้ใกล้ใจไปกว่านี้แล้วสายเกินจะพูดอะไรแม้จะเสียใจที่เราเจอกันช้าไปยังจะรักเธอไม่ในใจแต่มันใช่น่าเสียดายที่มันไม่ใช่เวลาของเราโอ้ยอินโพรไวส์เปล่าที่เราเจอกันช้าไปยังจะรักเธอไม่ในใจแต่มันช่างน่าเสียดายที่มันไม่ใช่เวลาของเราหลังจากนี้จะหยิบเพลงนี้มาร้องเนี่ยจะโอเคไหมครับเนี่ยก่อนหน้านี้เคยเล่นแล้วก็รู้สึกโอ้คนดูเขาซึมมากเลยเขาตั้งใจฟังเราจนรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันดูมีสาระมากๆแต่จริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะครับมันแค่เป็นโมเมนต์ความรู้สึกหนึ่งเท่านั้นแล้วก็บวกกับล่าสุดไปเล่นแล้วก็มีรุ่นน้องเป็นน้องตัวเล็กคนหนึ่งเขาแบบชอบเพลงนี้มากอยากฟังมากพี่แบบชอบเพลงนี้มากเลยครับโอ้คิดได้ไงครับเนี่ยแบบโซโล่ปากแบบไม่มีท่อนโซโล่เลยถ้าสังเกตดีๆเพลงนี้ไม่มีท่อนโซโล่กีตาร์นะครับไม่มีท่อนโซโล่ดนตรีอะไรทั้งสิ้นเลยดนตรีน้อยมากเหมือนจะเป็นกีตาร์อะคูสติกแล้วก็เครื่องสายนิดหน่อยเองที่เหลือเป็นเสียงของผมหมดเลยแล้วน้องก็บอกโอ้โหพี่เก่งมากเลยครับเราคิดในใจจริงๆคืองบมันหมดนะครับมันไม่มีปัญญาที่จะจ้างนักดนตรีอื่นมาเล่นโซโล่ให้
ก็ได้แต่ ใช่ ดีไซน์เองนะครับจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ดีไซน์แต่งบเป็นคนสั่งนะครับ แต่วันนี้เสียงของทุกคนมาบวกในเพลงนี้มันทำให้เพลงนี้เพราะขึ้นมากๆนะครับปรบมือให้หนึ่งทีนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเวลาคนดูร้องด้วยกันจะเป็นมวลอารมณ์ที่มันใหญ่มากกว่าผมร้องคนเดียวนะครับซึ่งเราชอบโมเมนต์ตรงนี้มากร้อนไหมครับเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจผมร้อนเดี๋ยวคนเดียวนี่ช้อปปิ้งอินเดอะเรนป่ะครับเนี่ยใช่ไหมฮะหรือช้อปปิ้งอินเดอะแบกแดดเขาเนี่ยอ๋อไฟแรงใช่ไหมไฟแรงใช่ไหมพวกเรามากันเยอะเองอย่าเพิ่งไปขอโทษผมพูดเล่นนะครับหยุดผมก่อนนะครับไม่สู้คนนะครับสู้คนที่ผมตายแต่ป .4 แล้วนะครับจ้าขายอะไรจ้ายังใช่ไหมครับจิบน้ำหน่อยใช่ไหมครับโอ้ได้เลยครับทำไมผมต้องมาจิบครับเนี่ย เขาเป็นห่วงไง นันนี้บอกเชื่อฟังน่ารักเหมือนหมาเลยฟังแล้วไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยนะครับฟังแล้วไม่รู้สึกดีขึ้นเลยสวัสดีนะครับในร้านนะครับแฮร์แอนด์เนลตรงนั้นด้วยนะครับสวัสดีนะครับโอ้ยืนดูคอนเสิร์ตกันเลยนะครับตัดภาพไปลูกค้าฟองเต็มหัวอยู่เลยครับเพลินเลยทั้งลูกค้าและพนักงานนะครับผมหยอกเล่นเขาเดินไปทำงานกันเลย เรียบร้อยครับ ทุกคนครับยังไหวกันอยู่ไหมเอ่ยต่อไปในรอบผมจะเข้าสู่อีก 2 เพลงสุดท้ายที่เพิ่งได้รับรางวัล Song of the Year มาทั้ง 2 เพลงครับหลายคนจะถามว่าเฮ้ยโม้หรือเปล่าว่ามันไส้นะครับมันไส้ไปผมโม้เองนะครับผมโม้เองจริงๆนะครับเพราะว่าในชีวิตของผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่โม้ได้มากนักนะครับอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องแหละในชีวิตผมนะครับที่โม้ได้นะครับทุกคนครับยังไหวกันอยู่นะวันนี้อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งไปไหนกันผมไม่น่าจะมีใครไปไหนแล้วนะครับต่อให้ตรงนี้อยากออกผมว่าด้านหลังเขาคงไม่ให้คุณออกนะครับเข้าน้ำมาแล้วใช่ไหมฮะเข้าน้ำมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเล่นต่อนะครับยังไงก็อยู่กันก่อนมาดูฟรีแล้วเอาของติดมือไปด้วยไม่ต้องเกรงใจกันเลยนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมท่านเราร้องเพลงกันต่อเลยไหมครับผมจะร้อง2 เพลงร่วมเป็นการเสียเวลาเพราะเดี๋ยวเรามีกิจกรรมเป็นต่อนะครับเพลงที่ผมจะเล่นเพลงต่อไปเพลงแรกคือมีผลต่อหัวใจและเพลงต่อไปที่เล่นติดกันทันทีเลยนะครับคือฝืนตัวเองไม่เป็นนะครับต่อเนื่องเลยนะ เราไม่ถ่ายแล้ว ไปเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ